นี้มาไหนกันคะสาวๆที่เขาใหญ่ค่ะที่อุทยานเขาใหญ่ค่ะคนนี้คือเบสสวัสดีค่ะคนนี้ชื่อป๋องแปมค่ะเพื่อนเบสเองค่ะแล้ววันนี้พวกเราจะมานำทางครับกันที่เขาใหญ่นี่กับน้ำปะขามีอะไรกันบ้างปะไปดูกันค่ะเพื่อนๆดูอุทยานอะไรคะเราเป็นพี่น้องกับใครคะ อุทยาน Great Smoky Mountain และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หันมาค่ะสาว